สวัสดีค่ะพบกับช่องของย่าต้อยพิมพ์พันธ์วงสนิทนะคะวันนี้ย่าต้อยพาทุกคนมาทำสโนว์แมนกันค่ะจะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะมาทำสโนว์แมนกันค่ะก่อนจะไปทำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะอย่าลืมนะคะกดเลยค่ะไปทำกันเลยค่ะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะสโนว์แมนของย่าต้อย3 คนพ่อแม่ลูกค่ะกำลังน่ารักนะคะมาทำกันเถอะค่ะได้ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมและให้กำลังใจย่าต้อยขอบคุณมากๆค่ะย่าต้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าต้อยด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะ